ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วเมื่อเราทราบว่า Clean Food คืออาหารที่ผ่านการปรุงแต่งน้อยที่สุดแต่เราจะหลีกเลี่ยงได้อย่างไรในเมื่อปัจจุบันอาหารถูกปรับเปลี่ยนให้มีรสชาติถูกปากผู้บริโภควันนี้หมอแอมจึงมีคำแนะนำการปฏิบัติตัวในการเลือกทาน Clean Food ให้ได้ผลดีต่อสุขภาพมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยล่ะค่ะไปฟังกันเลยคุณผู้ชมคะตอนนี้จิ๊กอยู่กับคุณหมอแอมคุณหมอตนุพลวิรุณหาการุณผู้อำนวยการศูนย์เวชศาสตร์ชะลอวัยกรุงเทพโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับหมอแอมคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของ Clean Food สัปดาห์นี้มาคุยกันต่อได้ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยเจ้า Clean Food เนี่ยมันดีหรือไม่ดีคะครั้งที่แล้วเราคุยกันไปถึงไหนแล้วถึงว่าในอดีตเขากินยังไงมนุษย์ทำกินยังไงปรุงให้น้อยที่สุดธรรมชาติที่สุดมาถึงปัจจุบันที่ผมกำลังเล่าให้ฟังว่าอันตรายแค่ไหนนะว่าเราคุยเรื่องน้ำตาลไปแล้วนะครับเรามาคุยเรื่องเกลือต่อว่าที่เขาใส่ให้มันเค็มมากมีรสจัดมากเนี่ยพอเรากินรสจัดเนี่ยเหมือนคุณจุ๊กจิ๊กลองสังเกตดูเราก็จะไปกินจืดไม่ค่อยไหวนะเพราะเรารู้สึกมันไม่อร่อยแล้วดังนั้นความเค็มนำกับการหวานนำเนี่ยมักจะหาเงินได้เสมอถ้าเราทำอาหารมาอย่างหนึ่งเราเอาไว้หวานเข้าไว้เดี๋ยวมีคนกินเราทำให้เค็มเข้าไว้เดี๋ยวมีคนกินเราทำให้จืดไม่มีใครกินมันไม่อร่อยนอกจากคนแก่คนที่กินจืดคือคนที่เป็นโรคอะไรบ้างเวลาเราคิดเราต้องคิดจากปลายเหตุแล้วย้อนมาสิคนกินจืดคือคนที่เป็นโรคไตคนกินจืดคือคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับแสดงว่าถ้าเรากินเค็มกับคนกินหวานเราก็ต้องลงท้ายโดยการต้องกินจืดอยู่ดีงั้นรสชาติเหล่านี้เองเนี่ยมันไปผ่านที่ไตเยอะนะครับสองอย่างที่ผ่านที่ไตมากเลยคือชูการ์น้ำตาลโซเดียมเกลือสองอย่างนี้เนี่ยไปโหลดไตเยอะถ้าเราสังเกตดูเนี่ยตอนเราอายุน้อยๆเนี่ยเรากินไม่เป็นไรเราไม่ได้กินรสจัดแต่พอเราอายุมากขึ้นเนี่ยเมื่อไหร่เรากินเค็มเรากินหวานเนี่ยตื่นมาตอนเช้าเนี่ยเราจะเท้าบวมโอ้เพราะอะไรคะการที่เราขาบวมเนี่ยเพราะว่าไตเราทำงานในการขับปัสสาวะออกไปได้ไม่ทันแสดงว่าไอ้ตัวน้ำตาลกับตัวเค็มเนี่ยทำให้ไตเราทำงานได้แย่ลงการที่เรากดขาแล้วบวมตื่นมาตอนเช้าเนี่ยลองสังเกตดูวันไหนกินแกงไตปลาเค็มๆกินไก่ทอดเยอะๆกินเกลือมากๆกินมากๆเลยเนี่ยน้ำหนักจะขึ้นโดยที่เอวไม่ใหญ่แต่ขาใหญ่ขึ้นไอ้ที่ขาใส่ใหญ่รองเท้าคับขึ้นน้ำเหรอคะใช่เพราะน้ำเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาระยะสั้นๆที่ไตโดนกระแทกและทำงานช้าลงแต่ถ้าเรากินไปตลอดกินไปเรื่อยๆเราก็อยู่ในภาวะที่เป็นเหมือนที่เขาเป็นกันคือสุดท้ายเราก็ต้องจบลงที่ at the end of the day คือสุดท้ายในบั้นปลายแล้วเราต้องรู้นะครับเวลาเรากินอะไรเนี่ยเราต้องคำนวณว่าถ้าเราจะตายวันตายพรุ่งหรืออายุสัก40ฉันจะตายแล้วกินอะไรก็ได้เอาเลยกินให้เยอะเพราะกว่าจะถึงจุดนั้นเนี่ยกินได้ตลอดแต่ถ้าเราไม่คิดหรือเราคิดว่า60แล้วเราอาจจะยังอยู่แล้วถ้าเรา70เรายังไม่ตายเราต้องใช้ไตกับตับลูกนี้ไปอีกนานงั้นเวลาคิดเนี่ยต้องคิดคำนวณเหมือนเราทำบุญเราไม่รู้หรอกเราจะตายเมื่อไหร่หรือเสียชีวิตเมื่อไหร่นะครับสิ่งที่เราควรจะทำคือเราดูแลลูกน้องเราดูแลลูกเราสามีเราภรรยาเราพ่อแม่เราทุกคนดีหมดเราต้องดูแลตัวเองด้วยผมสอนเรื่องนี้หลายครั้งว่าตัวเองคือเพื่อนหรือคือพี่น้องที่สนิทที่สุดเราก็ต้องรักษาไตเรากับตับเราให้ดีไตเราเนี่ยสิ่งที่ทำลายคือน้ำตาลกับเค็มเราก็ต้องระวังงั้นทุกครั้งที่เวลาคุณกินต่อไปนี้ผู้ชมทางบ้านนะครับใส่น้ำปลากี่ช้อนให้ลดลงครึ่งหนึ่งใส่น้ำตาลกี่ช้อนให้ลดลงครึ่งหนึ่งไม่ใช้คำว่าเลิกแต่ให้ใช้คำว่าลดใช่ไหมคะเพราะน้ำตาลคือยาเสพติดนะเหมือนเวลาเราเลิกยาเนี่ยแล้วเราหักดิบเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นไงลงแดงทรมานต้องค่อยๆหลอกเขาว่าเราจะกินน้อยลงทีละนิดจนเราหายงั้นพอเราค่อยๆกินเค็มน้อยลงครึ่งหนึ่งกินน้ำตาลน้อยลงครึ่งหนึ่งเท่านี้สำหรับผมเนี่ยเขาเรียกว่า clean food แล้วคือเริ่มเข้าสู่อาหารที่สะอาดขึ้นนะครับงดการกินน้ำอัดลมนะกฎระเบียบมีไม่กี่อย่างนะท่องจำใส่น้ำตาลน้อยลงครึ่งหนึ่งในการปรุงก๋วยเตี๋ยวปรุงอาหารใส่น้ำปลาน้อยลงครึ่งหนึ่งมันอาจจะไม่อร่อยบ้างในเบื้องต้นและมันจะดีขึ้นเองนะครับทานน้ำอัดลมน้อยลงคราวนี้ไตจะดีขึ้นเยอะค่ะหมอแอมคะแต่ในขณะเดียวกันหมอแอมบอกว่าทานน้ำอัดลมน้อยลงบางคนบอกว่าทานน้ำอัดลมเอาที่เป็นแบบ 0% น้ำตาลแบบนี้ซีโร่อะไรเงี้ยเหรอซีโร่ชูการ์ฟรีพวกนี้เองก็เป็นตัวที่เขาเรียกอุตสาหกรรมอาหารนี่ค่ะเขาเรียกฟู้ดไซน์ ก็คือการผลิตวิจัยอะไรก็ตามขึ้นมาในการหารั่วของกฎหมายและอุปทานของมนุษย์เพื่อให้เรากินอยู่ดีแต่มันก็สามารถซีโร่พวกนี้เขาเรียกเป็นน้ำตาลเทียม
ค่ะ นะน้ำตาลเทียมเองเนี่ยแม้ว่าการวิจัยเนี่ยยังไม่มีการฟันธงแต่อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นใหม่ในโลกใบนี้ ค่ะ หรือเทียมขึ้นมาหรือสร้างขึ้นมาเนี่ยต้องระวังผลกระทบในระยะยาว ค่ะ มีความเชื่อในหลายส่วนที่เขามีการวิจัยอาจจะยังไม่ไฟแนลหรือสตรองนักเพราะมันเป็นเรื่องของธุรกิจเรื่องของการเมืองหลายส่วนเนี่ยแต่น้ำตาลที่เทียมขึ้นมาเนี่ยเราก็จะปลอดภัยเพราะน้ำตาลไม่ขึ้นสูงเหมือนน้ำตาลจริง ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าน้ำตาลเทียมเหล่านี้จะกระตุ้นเซลล์มะเร็งในอนาคตหรือเปล่า โอ้ นะครับ พูดแบบนี้ก็ เพราะฉะ น่า นั้น กลั แล้ว ว เล เนี่ย ย ทั้งหมดทั้งปวงคือกินได้แต่ในปริมาณที่เหมาะสม ค่ะ ถ้าคุณกินน้ำอัดลมแบบมีน้ำตาลปกติ คุณเปลี่ยนมากินน้ำตาลแบบ 0%คุณอาจจะกินแค่วันละกระป๋อง2กระป๋องไม่เป็นไร ค่ะ ถ้าเกินกินกันวันละหลายกระป๋องเนี่ยอันตรายในอนาคตเป็นไปได้ ค่ะ นะครับเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังว่าเรื่องน้ำอัดลมที่คุณทุกทิกถาม น้ำตาลเกลือมาตับยังไม่จบ โอ้ เนี่ยก่อนจะไปคลีนฟู้ดต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าทำไมถึงมีคลีนฟู้ด ค่ะ ก่อนจะมีคลีนฟู้ดได้ต้องมีเดอร์ตี้ฟู้ดขึ้นมาก่อน แน่นอนเพราะมันต้องแบบสกปรกก่อน นะ สะ เนี่ย อาด อาหารที่ทำให้ร่างกายสกปรกตับไม่ได้กรองผ่านน้ำตาลและเกลือเพียงแต่โดนทำลายเยอะจากแอลกอฮอล์ โอ้ นะ ค่ะ ตับมีหน้าที่ในการเก็บไขมันที่ไม่ดีออกมาจากร่างกาย ค่ะ นะครับทวงผมด้วยนะ ในอาทิตย์ไหนอาทิตย์หนึ่งจะคุยเรื่องไขมันดีและไขมันเลวต้องเรียกว่าเลวเพราะแย่จริงๆนะครับเรื่องนี้ก็สำคัญ ค่ะ ย้อนกลับมาคือพวกสุรานี่แหละคือตัวสำคัญในการที่ทำให้ตับเราแย่ลง ค่ะ นะงั้นสุราเองเนี่ยเหมือนเดิมตามคอนเซปต์เราไม่ห้ามให้กิน แต่ถ้าจะกินต้องเรียงลำดับถูกว่าไม่กินเลยดีที่สุด ค่ะ ถ้าจะกินเรียงลำดับจากดีไปหาแย่ แย่กันดียังไงคะ แย่สุดคือพวกกินแล้วตับแข็งตับอักเสบอ้วนขึ้นไขมันพอกตับคือเบียร์ ค่ะ นะครับไล่ลงมาคือพวกแชมเปญพวกที่มันซ่าๆมีแป้งเยอะๆมาถึงกลุ่มที่ดีที่สุดในกลุ่มไม่ดี ต้องเรียกว่าดีที่สุดในกลุ่มไม่ดีคือ ดีที่สุดในกลุ่มไม่ดี า คือ ไวน์แดงไวน์แดงวันหนึ่งไม่เกิน 2 แก้ว ผมยังอรุ่มอร่วยนะครับกินพวกที่มันผสมน้อยๆกิน ค่ะ วอดก้านิดๆหน่อยๆ แค่พอ วอดก้า สังคม ก็ยังได้อยู่ ผสมน้ำเปล่า กินวิสกี้ผสมน้ำเปล่า ค่ะ ลงมาเป็นวิสกี้ผสมโซดา พวกซ่าๆอย่าไปกินเยอะ เพราะอะไรคะ มีคาร์บอนไดออกไซด์เยอะหรือมีคาร์บอเนตเยอะเนี่ยอาจจะทำให้กระดูกพรุน โอ้โห นะและบวมด้วย เวลาเรากินแชมเปญเยอะๆเนี่ยเช้าตื่นมาก็ขาบวมอีก ค่ะ ถ้าขาบวมคือไตทำงานหนัก นี่คืออาหารที่อยู่รอบตัวเราแต่เราไม่รู้นะ ค่ะ เรากินทุกวันเราทำทุกวันเหล้าเราก็จะกินข้าวเหนียวมะม่วงเราก็จะกินของหวานเราก็จะกินของคาวเราก็จะกินหนังสัตว์ก็จะกินเป็ดปักกิ่งก็จะกินหมูหันก็จะกิน โอ้ยพูดมาแล้วหิว หอย ข้า เป๋าว เล ฮื้ ย อก็ ค่ะ จะกิน อร่อยทั้งนั้น พอขาหมูมาก็กินแต่คากิไอตัวเนื้อก็ไม่กินไข่ ค่ะ แดงก็จะกินกะทิก็ขอหน่อยมีชีสมาเสิร์ฟตอนสุดท้ายกับไวน์ก็กินอีกหมดเนี่ย ค่ะ มีประโยชน์น้อยกว่าของไม่มีประโยชน์เยอะนะครับ โอ้โห ความหมายคือเรากินของไม่ดี ร่างกายเวลาเราฝึกไม่ดีเนี่ยมันมักจะเลือกของไม่ดีเสมอนะ ของไม่ดีมักจะอร่อยนะคะ เป็นไปได้ ค่ะ ของไม่ดีมักจะมีรสชาติที่ดีเสมอ อืม แล้วแต่ตัวคน ถูกปา นะ ก คนไข้ผมหลายคนที่สุขภาพดีๆเนี่ยของที่เขากินแล้วอร่อย คือปลาที่ไม่ได้ปรุงเลย ค่ะ ใกล้จะถึงตอนคลีนฟู้ดแล้วอดใจไว้หน่อยนะครับอาทิตย์หน้าเราจะมาคุยว่าคลีนฟู้ดคืออะไรบ้างเดอร์ตี้ฟู้ดเราจบแล้ว ทุกคนคงเห็นภาพกันแล้ว ผมคุยได้เป็นวันๆนะเรื่องอาหารที่ไม่ดีเนี่ย ค่ะ ผมเองก็กินบ้างนะแต่กินโดยปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะจบเรื่องเดอร์ตี้ฟู้ดก่อนเนาะนะ ค่ะ ครับ คุณผู้ชมก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่า Dirty Food ที่หมอแอมพูดถึงนั้นคืออะไร มาถึงช่วงคำถามประจำสัปดาห์ค่ะคำถามสัปดาห์นี้คืออะไรคะ คำถามสัปดาห์นี้คืออะไรเป็นสิ่งที่ดีกับสุขภาพ ค่ะ นะครับในปริมาณที่กินเยอะนะหนึ่งน้ำตาล 2 เกลือ ค่ะ 3 โปรตีน อ่า ค่ะ ถ้าติดตาม 2 อาทิตย์เนี่ยจะตอบถูกนะครับ ค่ะ ฟังดูไม่ยากอะไรกินแล้วดีกับร่างกายแหละคำถามง่ายๆ มีช้อยให้ 3 อย่างนะครับ ค่ะ วันนี้ทางรายการต้องขอบคุณคุณหมอแอมตนุพลวิรุณหาการุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ค่ะ คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกและตอบคำถามให้ถูกต้องกับทางรายการสุขใจใกล้หมอ เพื่อลุ้นรับรางวัลเป็นอาหารเสริมเลซิตินมูลค่า 1,000 บาท คำถามประจำสัปดาห์นี้คือ อะไรเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพหากบริโภคในปริมาณมาก 1. น้ำตาล 2. เกลือ 3. โปรตีน คำถามไม่ยากเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมรู้คำตอบที่ถูกต้องแล้ว ก็ส่งคำตอบมาได้ที่ SMS หมายเลข 4155000 ส่งมากมีสิทธิ์มาก และจะประกาศผลรางวัลในรายการสุขใจใกล้หมอในสัปดาห์ถัดไปค่ะ ส่งมากมีสิทธิ์มาก และมาถึงผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลในสัปดาห์ที่แล้ว คือคุณพัชรีวรรณภูลพิพัฒนกุล และคุณราชิตเพ็งศรีแสง ยินดีด้วยนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าอาหารที่เราบริโภคทั้งรสหวานจัดเค็
เค็มจัดจะส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นถ้าเรายังเลือกรับประทานอาหารอย่างไม่ระวังอาจจะทำให้เรามีอายุสั้นลงก็ได้นะคะลองมาปรับเปลี่ยนวิธีการทานอาหารโดยการลดปริมาณของความหวานความเค็มลงครึ่งหนึ่งเพื่อสุขภาพของเราเองค่ะเรื่องอาหารคลีนฟู้ดยังไม่หมดเท่านี้นะคะศุกร์หน้าเราจะมาเจาะลึกกันอย่างละเอียดว่าอาหารคลีนฟู้ดคืออะไรควรรับประทานอาหารประเภทไหนเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณผู้ชมค่ะอย่าพลาดชมนะคะสนับสนุนโดย BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ